สวัสดีค่ะพบกันในใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการทำขนมปังมะตูมค่ะพอดีได้มะตูมเชื่อมมาหวานหอมมากเลยเดี๋ยวเราไปลองดูกันค่ะว่าทำขนมปังแล้วจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำโดของขนมปังมะตูมกันค่ะส่วนผสม4อย่างเหมือนเดิมค่ะแป้งเกลือยีสต์น้ำง่ายๆใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันนวดแป้งประมาณ10นาทีหรือจนกว่าจะขึงตึงเป็นแผ่นฟิล์มนะคะแล้วเราก็มาใส่ไส้กันค่ะพอเรานวดแป้งเริ่มเนียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วแต่อุณหภูมิห้องแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากโดขึ้น2เท่าแล้วเป็นยังไงตอนนี้โดมะตูมเราก็พร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้กันค่ะเอาแป้งออกมารีดลมออกนะคะแล้วก็เราจะแผ่แป้งให้เป็นแผ่นๆกันเดี๋ยวเราไล่ลมในโดกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมารีดแป้งให้เป็นแผ่นกันค่ะเดี๋ยวเราแผ่แป้งไว้ได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราใส่มะตูมลงไปนะคะเอาแค่ให้เหลือขอบไว้แล้วกันนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะพับขอบมะตูมค่อนข้างหวานนะคะมะตูมเชื่อมนี่ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาลไปในโดนะคะเดี๋ยวอันนี้ชั้นแรกนะคะเดี๋ยวเรามาพับโอเคแล้วรีดแป้งใหม่ค่ะเดี๋ยวเราใส่ไส้รอบ2กันนะคะคราวนี้เมื่อกี้เราไปทางยาวแล้วเราไปทางขวากันบ้างแล้วมาใส่รอบสุดท้ายกันค่ะเราใส่ไว้ตรงกลางแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะม้วนให้มันเป็นโรลนี้แล้วใช้มีดคมๆนะคะตัดเวลาตัดเหลือข้างบนประมาณ1นิ้วอะค่ะแล้วทีนี้เทรดมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าเตาอบกันค่ะที่ไฟบนล่าง200องศาประมาณ20นาทีค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขนมปังมะตูมของเรานะคะเดี๋ยวเรามาหั่นดูกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามสูตรกันได้ที่ foodtower.tv นะคะติดตามชมวิธีการทำขนมปังโฮมเมดแฮนด์เมดกันนี้ได้ที่ใครๆก็เข้าครัวพบกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดีค่ะ